กันหมดแล้วครับวันนี้เรามาถ่ายคลิปตกปลาเก๋านะฮะนัดกันมันเลยทำอะไรอยู่วะ ไม่เห็นปลาเลยนี่ครับผมวันนี้มากับโปรจริงนะจังเลยแถวนี้มีตะกร้าว่างสักใบไหมถ่ายโปรจริงนี่ยังเงียบอยู่นะ เงียบนี่คือใช้สมาธิอยู่หรือว่ายังไงครับอาจจะย้อนแสงหน่อยเราก็จะตัดลงแค่ตอนได้ปลาเลยนะ งัดลอยเขาไปไหนเราตามไปนะวันนี้
ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วก็ตามเข้าไปเอาโดนแบงค์โดนครับเอาหลุดดูอุปกรณ์ก่อนนะครับอ้าวนี่เอิร์ธใหญ่หลุดนะเอิร์ธ โอ้โด เอิ น ร์ธรู้แล้ว แรง ทำไมหลุดที่รู้เลย5-6 ตัวการเมื่อกี้รู้เลยไม่ได้วัดติดเลยยกเลยนะใช่ไหมที่เหยื่อใหญ่เหรอจัดล้นเหยื่อลงหน่อยฝั่งนู้นกินอีกแล้วครับโอ้เหยื่อใหญ่ดีมากนะครับตัวกี่ตัวโอ้เหยื่อใหญ่ไปป่ะเอิร์ธให้เหยื่อใหญ่ไปอ่ะ2 ตัวนั่นน่ะ นี่ครับวันนี้เรามาชมทริปตกปลาเก๋ากันนะครับมากโปรเจ๋ง2 คนเพิ่งเลิกงาน อ่อนเฮ้ยเอิร์ธไอเบนบอกเอิร์ธอ่อนเว้ยหยุดคุยอะไรก็ไม่รู้ของตัวเฮ้ยแมวพันธุ์มาดิโอ้ใช้สายนิดเดียวมาแบงค์ขาดช็อกนี่